วันนี้เราจะมาผัดมาม่ากินกันนะครับตอนเช้าอากาศหลังจากฝนตกอันดับแรกนะครับเอาน้ำเส้นมาม่าเราลงไปลวกให้มันนุ่มก่อนผักหอมเปรย์หรือผักชีฝรั่งใส่ไปตอนนี้โอเคพอเส้นมันนุ่มแล้วก็จะเป็นประมาณนี้พักไว้ก่อนครับใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ตอกไข่ก่อนมันก็พักแล้วก็เอาไข่ก่อนนะครับแยกไข่ซึ่งหยอกมากอย่ามันติด